มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คืออะไรนะคะคุณลุง ละลายนะครับแล้วมีน้ำแดงมีนมจืดมีน้ำเปล่าแล้วก็กล้วย อ๋อค่ะ ครับ อันนี้เรื่องอะไรนะคะนี่อันนี้ อ้อยแล้วก็มีธัญพืชนะครับธัญพืชนี่ก็เป็นเมล็ดข้าวอะไรเนี่ยรวมกันหลายอย่าง อ๋อค่ะ ครับ อันนี้เรื่องอะไรนะคะนี่ที่เป็นกล้วยนี่ กล้วยนี่ก็คือทำอะไรง่ายๆ อ๋อทำอะไรง่ายๆมะพร้าวอันนี้ มะพร้าวนี่คือความอุดมสมบู ความ ร อุ ณ์ ดมสมบูรณ์ถึงแล้วนะคะทุกคนวัดป่าจริงๆเลยค่ะถึงแล้วนะเจ้านี่วัดป่าเป็นใจของไหนมาคนเดียวเลยนะเจ้านี่